นิวทาวเวอร์ชาแนลสวัสดีค่ะวันนี้นิวอยู่ที่บารินเยอรมันนะคะวันนี้เราจะขึ้นไปข้างบนนี้นะคะเป็นหอส่งสัญญาณโทรทัศน์เบอร์ลินนะคะอันนี้วิวรอบๆนะอากาศหนาวมากเลยนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อนเนาะไปข้างบนกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวขึ้นลิฟต์นะคะจะมีพนักงานพาขึ้นลิฟต์นะโอเคถึงแล้วนะคะถึงด้านบนแล้วนะคะว้าววิวสวยมากเลยนะคะอันนี้ด้านบนนะคะคนเยอะเหมือนกันเนาะจะเห็นวิวข้างบนเลยนะคะเนี่ยวิวบาลินlook. โอ้เห็นคนเดินอย่างกระมดตัวเล็กนิดนึงคนเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะดูข้างบนมีอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะเห็นเขาบอกว่ามีร้านอาหารข้างบนจะเป็นร้านอาหารแล้วก็จะหมุนได้ด้วยนะคะนี่นะคะที่นั่งจะหมุนด้วยนะหมุนรอบไอ้ตึกเป็นวงกลมเห็นไหมอ่ะ
Fish hanno un sacco di decisioni. Hay un estancia? Sì. Parla spagnolo? Sí, habla español. Eso es en la สั่งกาแฟดื่มกันค่ะ Però anche il sacco. Fresh. จะถ่ายว่ามันหมุนไม่หมุนเนี่ยมันมองเห็นไหมเนี่ย Quello vuoi? Più coffee o no? Look how they make for เห็นไหมเห็นมันหมุนไหมคะ attendeva che fossimo davanti. เดี๋ยวไปดูเค้กกันดีกว่าข้างบนเขามีกาแฟแล้วก็มีอาหารด้วยนะคะมีเค้กเค้กน่ากินทั้งนั้นเลยนะชีสเค้กแอปเปิ้ลเค้กอันนี้อะไรอะบลูเบอร์รี่เชคออสตรอเบอรี่โอเคว้าวน่ากินทุกอย่างเลยเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะกลับกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ